สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังเรื่องของเสียในตู้ปลาของเสียในตู้ปลาหลายชนิดอยู่ในรูปของสารอินทรีย์เนาะหรือที่เรียกว่าออร์แกนิกเวสนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นสิ่งขับถ่ายจากปลาอาหารที่เหลือไปจนถึงสิ่งมีชีวิตที่ตายลงแล้วก็ย่อยสลายอยู่ภายในตู้สารเหล่านี้ก็ล้วนแต่สร้างมลพิษให้กับระบบน้ำที่เราเลี้ยงสัตว์อยู่สังเกตได้จากปริมาณตะไคร่ที่เพิ่มขึ้นหรืออาจจะพบการเติบโตของไซยาโนแบคทีเรียจำนวนมากเหล่านี้ก็ล้วนเป็นตัวชี้วัดว่าสุขภาพน้ำของเรามันเริ่มที่จะไม่ดีละใช่ครับสุขภาพน้ำคนที่เลี้ยงปลามานานจะทราบดีว่าจริงๆแล้วการเลี้ยงปลาก็คือการเลี้ยงน้ำถ้าน้ำมีสุขภาพที่ดีปลาก็จะแข็งแรงเองเทคนิคหนึ่งที่ใช้ในการดึงเอาพวกของเสียอินทรีย์เหล่านี้ออกจากน้ำก่อนที่มันจะกลายเป็นปัญหาให้ระบบก็คือเทคนิคที่เรียกว่า skimming หรือ foam fractionation เทคนิคนี้เริ่มมาจากระบบบำบัดน้ำเสียของอุตสาหกรรมแต่ว่าก็ถูกเอามาปรับให้เล็กลงเป็นกระบอกเล็กๆผ่านฟองอากาศขนาดเล็กเข้าไปของเสียอินทรีย์ก็จะจับกับฟองอากาศลอยขึ้นแล้วก็ล้นออกไปจากระบบในรูปของฟองหรือโฟมก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเราผ่านแก๊สเข้าไปในของเหลวที่มีแรงตึงผิวสูงนั่นเองอันนี้ก็คือเรื่องของสกิมเมอร์อย่างย่ออย่างสั้นแต่หากว่าอยากรู้ความลับในการทำงานของสกิมเมอร์แบบละเอียดกว่านี้ฝากกดไลค์ช่วยผมแชร์แล้วไปฟังรายละเอียดกันครับสกิมเมอร์หรือที่มักจะได้ยินชื่อยาวขึ้นมาหน่อยว่าโปรตีนสกิมเมอร์ชื่อเรียกนี้มักจะทำให้เราเข้าใจผิดว่าไอ้เจ้าเครื่องเนี้ยมันดึงเอาโปรตีนออกจากน้ำแต่ที่จริงมันเป็นอะไรที่มากกว่านั้นครับในน้ำทะเลปกติตามธรรมชาติมีกรดอะมิโนที่น้อยมากๆครับแถมในการศึกษาก็บอกว่าในตู้ทะเลที่เลี้ยงกันเนี่ยแทบจะไม่พบเลยแล้วมันคืออะไรกันแน่ที่ไอ้เจ้าเครื่องโปรตีนสกิมเมอร์มันดึงออกไปสารประกอบคาร์บอนในน้ำนั้นมีทั้งที่อยู่ในรูปของสารอินทรีย์และสารอนินทรีย์ทั้งในรูปที่ละลายน้ำและไม่ละลายน้ำอย่างพวกที่ไม่ละลายน้ำก็อย่างเช่นพวกตะกอนแขวนลอยต่างๆตะกอนเหล่านี้ก็ถูกกรองออกไปได้ครับไม่ว่าจะเป็นถุงกรองใยแก้วกรองทรายหรือเทคนิคอะไรก็แล้วแต่พวกที่ละลายน้ำเนี่ยเราไม่สามารถใช้วิธีการทางกายภาพในการกรองออกไปได้พวกนี้เราเรียกว่า dissolved organic compound หรือว่า DOC ก็คือสารประกอบอินทรีย์ต่างๆที่ละลายน้ำได้สารเหล่านี้ต่างหากที่เครื่องมือที่เราเรียกว่าโปรตีนสกิมเมอร์ถูกออกแบบมาเพื่อใช้กำจัดพวกมันออกไปจากน้ำหลายครั้งจึงมักเห็นการตัดคำว่าโปรตีนออกไปเหลือเพียงคำว่าสกิมเมอร์หรือถ้าเป็นความชอบส่วนตัวของผมชอบที่จะเรียกมันว่า foam fractionator ซึ่งมันชี้ให้เห็นภาพการทำงานที่ชัดเจนว่ามันใช้การแยกส่วนของโฟมเพื่อดึงเอาของเสียออกไปจากระบบธาตุต่างๆมีความสามารถในการดึงอิเล็กตรอนเข้าหาตัวไม่เท่ากันคุณสมบัตินี้เรียกว่า Electron Affinity ดังนั้นสารประกอบที่เป็นอะตอมของธาตุเดียวกันเมื่อมารวมกันก็จะให้แรงดึงที่เท่าเทียมก็ทำให้อิเล็กตรอนไม่เทไปทางใดทางหนึ่งเรียกว่าเป็นลักษณะของโมเลกุลที่ไม่มีขั้วหรือ non-polar molecule สำหรับเรื่องที่เรากำลังพูดกันอยู่ตรงนี้โมเลกุลไม่มีขั้วที่สำคัญก็คือก๊าซออกซิเจนและก๊าซไนโตรเจนซึ่งมีอยู่มากมายในอากาศในทางตรงกันข้ามโมเลกุลที่เกิดจากธาตุต่างชนิดกันมารวมกันเป็นสารประกอบ
จะเกิดการแย่งชิงหมอกอิเล็กตรอนทำให้เกิดการแสดงตัวเป็นขั้วทางไฟฟ้าหรือว่าเป็น polar molecule ซึ่งตัวทำละลายที่มีขั้วที่สำคัญในโลกของเราก็คือน้ำหรือว่า H2O น้ำถือเป็นตัวทำละลายที่มีขั้วแรงมากจนได้ฉายาว่า Universal Solvent เลยทีเดียวการที่เราตีน้ำเป็นฟองเล็กๆอากาศที่เป็นฟองที่เป็นโมเลกุลไม่มีขั้วก็จะถูกกักไว้ภายในล้อมรอบไปด้วยโมเลกุลของน้ำที่มีขั้วของน้ำจะตรึงกันเองเป็นกำแพงล้อมฟองอากาศนั้นไว้เราคุ้นเคยกับสิ่งนี้ดีครับในชื่อที่เรียกว่าแรงตึงผิวจะเห็นได้ว่าในหนึ่งฟองโฟมจะมีทั้งส่วนที่ไม่มีขั้วอยู่ภายในและส่วนที่มีขั้วเคลือบอยู่ด้านนอกกฎพื้นฐานของการละลายได้ของโมเลกุลคือเรื่องของโมเลกุลมีขั้วและไม่มีขั้วนี่แหละครับสารที่มีขั้วจะละลายในตัวทำละลายที่มีขั้วส่วนสารที่ไม่มีขั้วก็จะทำละลายได้ดีในตัวทำละลายที่ไม่มีขั้วการเอาสารที่ไม่มีขั้วไปใส่ในตัวทำละลายที่มีขั้วจะทำให้เกิดการแยกตัวเหมือนกับน้ำกับน้ำมันครับเพราะว่าน้ำมันไม่มีขั้วส่วนน้ำนั้นก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วครับมีขั้วแรงพวกสาร DOC ที่เกิดขึ้นจากการย่อยสลายสารอินทรีย์ต่างๆในน้ำไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียสาหร่ายขี้ปลาอาหารเหลือโมเลกุลของ DOC เป็นสารประเภทไบโพล่าครับนั่นหมายถึงว่ามีทั้งส่วนที่มีขั้วและส่วนที่ไม่มีขั้วติดอยู่ในโมเลกุลเดียวกันส่วนที่ไม่มีขั้วจะถูกน้ำผลักให้ไปอยู่กับฟองอากาศในขณะที่ส่วนที่มีขั้วก็จะยังติดอยู่กับน้ำตรงบริเวณผิวฟองนั่นเองสารประกอบอินทรีย์ที่ละลายน้ำเหล่านี้จึงถูกดักจับเอาไว้ด้วยบับเบิลหรือฟองอากาศด้วยหลักการนี้ล่ะครับระยะเวลาที่ DOC สัมผัสกับฟองมีผลต่อประสิทธิภาพการทำงานมากยิ่งมีเวลาในการสัมผัสกันนานขึ้นการจับกันของ DOC กับฟองก็จะดียิ่งขึ้นยิ่งเป็นตัวที่มีประจุน้อยยิ่งต้องใช้เวลาสัมผัสกับฟองมากซึ่งระยะเวลาที่เหมาะสมนี้ก็ต้องมีการศึกษาในขั้นตอนการออกแบบสกิมเมอร์ในฐานะผู้ใช้งานทั่วไปก็จ่ายเงินเลือกใช้งานตามยี่ห้อที่มีจำหน่ายอยู่ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่อยากจะพัฒนาสกิมเมอร์ของตัวเองเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ควรจะต้องศึกษาและทดลองครับถึงแม้ว่าสกิมเมอร์จะออกแบบมาใช้สำหรับจัดการกับ DOC แต่ความจริงแล้วสารอินทรีย์อื่นๆก็ถูกนำออกได้เช่นกันรวมทั้งสารโมเลกุลใหญ่อย่างขี้ปลาไข่ปลาตะไคร่และสารอื่นๆก็สามารถจับกับฟองโฟมแล้วลอยขึ้นสู่ผิวสกิมเมอร์ได้เช่นกันถึงแม้ว่าสกิมเมอร์จะดูสารพัดประโยชน์มากๆแต่มันก็มีของบางอย่างที่สกิมเมอร์ไม่สามารถกำจัดออกจากระบบได้นะครับสารอนินทรีย์ในน้ำที่ละลายอยู่ไม่สามารถถูกตีออกด้วยสกิมเมอร์ได้โดยเฉพาะสารอนินทรีย์ตัวสำคัญก็คือแอมโมเนียไนไตรท์และไนเตรตที่เป็นพิษอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตสกิมเมอร์ช่วยตีของเสียในรูปของสารอินทรีย์ออกจากระบบก่อนที่จะสลายตัวกลายเป็นของเสียในรูปสารอนินทรีย์อย่างแอมโมเนียในขณะที่แอมโมเนียเองอีกส่วนหนึ่งก็ถูกขับออกมาจากร่างกายของปลาโดยตรงซึ่งทั้งสองส่วนนี้เป็นสิ่งที่สกิมเมอร์ไม่สามารถช่วยได้ครับแอมโมเนียไนไตรท์ไนเตรตถือเป็น Dissolved Inorganic Nitrogen หรือ DIN ครับบางคนเชื่อว่าการมีสกิมเมอร์ที่ดีทำให้ไม่ต้องพึ่งพาระบบกรองชีวภาพอันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดนะครับระบบกรองชีวภาพยังมีความจำเป็นอยู่เนื่องจากสกิมเมอร์ไม่สามารถเอาของเสียทุกอย่างออกจากน้ำได้นอกจากนี้หลายคนก็ยังสงสัยนะครับว่าทำไม
สกิมเมอร์ถึงใช้ได้กับน้ำทะเลเท่านั้นความจริงแล้วมันสามารถใช้ได้ทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มครับแต่ด้วยเหตุผลที่ในน้ำเค็มนั้นมีประจุมีไอออนต่างๆละลายอยู่มากทำให้มีแรงตึงผิวที่มากกว่าและสามารถตีฟองได้ละเอียดกว่าในขณะที่ในน้ำจืดนั้นด้วยความที่ตีฟองได้ลำบากกว่าการที่จะทำให้สามารถมีของเสียลอยออกมาจากสกิมเมอร์ได้จำเป็นที่จะต้องเป็นของเสียที่มีปริมาณมากจริงๆถ้าพูดถึงการทำสกิมเมอร์แบบง่ายด้วยตัวเองก็คือการทำท่อทรงกระบอกยาวๆแคบๆแล้วก็เป่าฟองอากาศเข้าไปด้านล่างเมื่อผ่านน้ำที่ต้องการจะบำบัดเข้าไปในกระบอกฟองอากาศก็จะจับกับ DOC แล้วก็ลอยขึ้นปล่อยให้น้ำที่ DOC ลดลงแล้วกลับออกมาจากกระบอกนั้นดังนั้นถ้าเรามองส่วนประกอบของสกิมเมอร์ก็จะเห็นได้3ส่วนก็คือตัวกระบอกสกิมเมอร์ซึ่งเป็นส่วนที่เอื้อให้เกิดการสัมผัสกันระหว่างฟองและ DOC ส่วนที่2ก็คือส่วนที่เร่งการแยกชั้นของฟองคือบริเวณคอข้อที่เราเห็นกันการบีบปากกระบอกให้แคบลงทำให้ฟองแยกชั้นกันได้ชัดขึ้นและส่วนที่3ก็คือถ้วยเก็บของเสียซึ่งโฟมล้นออกมาหลักการจริงๆแล้วมันง่ายแค่นี้เลยครับแต่รายละเอียดปลีกย่อยอีกมากที่จะทำให้สกิมเมอร์แต่ละตัวมีประสิทธิภาพที่ต่างกันตัวอย่างของหัวข้อที่ต้องนำมาพิจารณาในการออกแบบเช่นความสมดุลระหว่างอัตราการดึงอากาศเข้าและอัตราการดึงน้ำเข้าสัดส่วนตรงนี้มีผลต่อประสิทธิภาพการจับกันระหว่างของเสียกับอากาศนอกจากนี้แล้วความสูงและความกว้างของกระบอกสกิมเมอร์ก็เป็นอีกปัจจัยที่มีผลต่อระยะเวลาในการทำปฏิกิริยากันระหว่างฟองกับของเสียนี่คือ2ปัจจัยหลักที่คนจะออกแบบสกิมเมอร์ควรมีความรู้ความเข้าใจและศึกษาเมื่อเรารู้หลักการของสกิมเมอร์แล้วเรามาดูวิวัฒนาการของสกิมเมอร์แบบต่างๆกันครับสกิมเมอร์พื้นฐานที่สุดก็คือระบบปั๊มลมครับเรียกว่า Air Driven Counter Current ระบบปั๊มลมเหมือนตู้ปลาปกติที่เราเลี้ยงกันเมื่อก่อนนั่นแหละครับแต่แทนที่จะใช้หัวทรายแบบที่เราเห็นกันบ่อยๆก็จะใช้เป็นหัวไม้คอกเพื่อสร้างฟองที่ละเอียดขึ้นกว่าหัวทรายครับหัวไม้ที่สร้างฟองนี้จะถูกใส่ไว้ด้านล่างของกระบอกสกิมเมอร์เพื่อให้ฟองผ่านน้ำแล้วลอยขึ้นไปแล้วดักจับของเสียเป็นในตัวในขณะเดียวกันการลอยตัวของฟองอากาศก็เป็นการทำให้น้ำในกระบอกหมุนเวียนเอาน้ำใหม่ผ่านเข้ามาในระบบเรื่อยๆระบบนี้ทำง่ายไม่ต้องอาศัยการออกแบบอะไรมากนักแต่ประสิทธิภาพก็พอใช้ได้ครับแม้จะเทียบกับระบบอื่นไม่ได้เพราะการไหลของน้ำนั้นต่ำแถมหัวไม้ก็อุดตันได้ง่ายเมื่อใช้งานไปเรื่อยๆแถมการปรับระดับฟองก็ต้องทำด้วยการยกกระบอกขึ้นลงทั้งอันเท่านั้นระบบต่อมาคือระบบที่เรียกว่าระบบเวนทูรีระบบนี้ใช้กลศาสตร์ของไหลเข้ามาช่วยท่อเวนทูรีคือท่อที่มีขนาดเล็กกว่าจุดอื่นทำให้น้ำที่ไหลผ่านบริเวณเนี้ยมีความเร็วสูงขึ้นกว่าบริเวณโดยรอบตามหลักการเนี่ยเมื่อของไหลเคลื่อนผ่านจุดหนึ่งด้วยความเร็วมันจะมีแรงดันที่ลดลงและแรงดันที่ลดลงนี้ก็จะดูดเอาอากาศเข้ามาผสมปนกับน้ำที่ไหลไปนึกภาพว่าถ้าเรามีท่อน้ำที่ออกจากปั๊มเราเจาะรูและเอาสายยางขนาดเล็กไปเสียบสายยางนั้นจะดูดอากาศลงไปผสมกับน้ำก่อนเป่าออกไปภาพนี้เป็นภาพที่พบเห็นกันได้อยู่เรื่อยนะครับซึ่งระบบเวนทูรีนี้ไม่ได้ใช้ปั๊มลมแต่ว่า
ใช้ปั๊มน้ำเข้าแชมเบอร์โดยมีท่อดูดอากาศให้ลงไปผสมกับน้ำที่ไหลแรงผ่านท่อเวนทูรีนี้แหละระบบนี้จึงมีการไหลของน้ำที่มากกว่าระบบปั๊มลมแต่ก็แลกมาด้วยการมีระยะเวลาสัมผัสกันกับของเสียและฟองอากาศที่ไม่มากนักระบบนี้ยังถูกพัฒนาต่อไปเป็นชนิดย่อยอีกเพื่อเพิ่มปริมาณฟองอากาศระบบที่เราเห็นกันทั่วไปตามท้องตลาดเป็นระบบที่พัฒนามาจากระบบเวนทูรีครับแต่มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของใบพัดจากปั๊มที่เป็นใบพัดปกติกลายเป็น needle wheel ลักษณะของตัวใบพัดที่เป็นเข็มแบบนี้เน้นให้เกิดการตีน้ำตีฟองให้แตกละเอียดมากขึ้นในขณะเดียวกันก็ทำให้การเป่าน้ำออกไปนั้นมีความเร็วที่ลดลงระบบนี้จึงเป็นการแก้ไขปัญหาจุดอ่อนของระบบเวนทูรีที่ระยะเวลาการสัมผัสกันระหว่างน้ำกับฟองมีน้อยเกินไประบบนี้เรียกว่า aspirating impeller skimmer หรืออาจจะเรียกว่า air threading ก็ได้ครับจริงๆแล้วหลักการของ skimmer ยังมีอีกหลายแบบครับแต่ว่าที่น่าจะเห็นกันในท้องตลาดก็น่าจะมี3แบบนี้ที่ควรรู้จักไว้รูปแบบอื่นๆถ้าหากว่าอยากจะรู้ไว้มีโอกาสหน้าผมจะมาเล่าให้ฟังครับแต่อีกวิธีหนึ่งที่สามารถเอามาแบ่งสกิมเมอร์ได้ก็คือวิธีการติดตั้งครับซึ่งผมคิดว่าข้อมูลตรงนี้น่าจะมีประโยชน์กับคนที่กำลังต้องการเลือกใช้สกิมเมอร์แบบแรกก็คือแบบแขวนแบบที่2การติดตั้งไว้ในน้ำและแบบที่3การติดตั้งสกิมเมอร์ไว้นอกน้ำทั้ง3แบบมีข้อดีข้อเสียต่างกันครับแบบแรกคือแบบแขวนหรือ hang on skimmer แบบนี้สะดวกดีครับสำหรับตู้ขนาดเล็กเพราะไม่ต้องการระบบกรองล่างไม่ต้องใช้การเจาะตู้แต่ด้วยการที่ระบบนี้ต้องแขวนไว้ข้างตู้ทำให้ข้อจำกัดอยู่ที่ขนาดและน้ำหนักของสกิมเมอร์ต้องเล็กที่จะไม่ทำปัญหาให้ตู้นะครับเท่าที่ผมเห็นใหญ่ที่สุดก็รองรับน้ำได้300ลิตรแต่เวลาเลือกซื้อจริงๆเนี่ยเราก็มักจะแนะนำให้เลือกใช้สกิมเมอร์ที่ใหญ่กว่าขนาดที่ระบุเอาไว้แต่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็เป็นไฟลท์บังคับสำหรับผู้ที่ไม่ต้องการจะเจาะตู้และไม่มีกรองล่างด้วยตัวต่อมาคือสกิมเมอร์แบบตั้งไว้ในน้ำหรือที่เรียกว่า internal skimmer สกิมเมอร์แบบนี้เห็นได้ทั่วไปในระบบตู้ทะเลขนาดกลางถึงใหญ่ระบบการทำงานก็มักจะเป็นแบบ air threading แต่ก็มีบ้างที่ออกแบบสำหรับ all-in-one aquarium ขนาดเล็กซึ่งใช้หลักการปั๊มลมเท่านั้นประสิทธิภาพก็ตามระบบครับแบบสุดท้ายเป็นแบบตั้งไว้ด้านนอกน้ำระบบนี้ต้องอาศัยปั๊มน้ำแยกออกมาจากในตู้มาผ่านสกิมเมอร์ที่ตั้งแยกอยู่บนบกแล้วก็เมื่อสกิมเสร็จก็ปล่อยน้ำกลับลงสู่ระบบแบบนี้ไม่ค่อยเห็นในหมู่นักเลี้ยงปกติครับนอกจากจะเป็นอควาเรียมขนาดใหญ่ที่ส่วนบำบัดมันไม่ได้ใหญ่พอที่จะนำสกิมเมอร์เข้าไปติดตั้งไว้ภายในหรือถ้าจะมีขนาดใหญ่พอมันก็กว้างแล้วก็ลึกเกินกว่าที่จะเอาสกิมเมอร์ลงไปตั้งการทำงานการเซอร์วิสต่างๆสกิมเมอร์ขนาดใหญ่ถ้าไปอยู่ในช่องกรองแบบนั้นทำงานได้ยากเกินไปครับจึงมีสกิมเมอร์แบบตั้งไว้ด้านนอกเข้ามาทดแทนต้องตั้งระดับฟองสูงแค่ไหนนี่เป็นคำถามที่ได้ยินบ่อยๆตามกลุ่มนักเลี้ยงแต่การตั้งฟองนั้นจริงๆแล้วไม่ได้มีกฎตายตัวครับถ้าหากว่าตั้งฟองเอาไว้สูงเกินไปน้ำก็จะล้นทะลักแต่ถ้าหากว่าตั้งฟองต่ำเกินไปของเสียก็ไม่ล้นออกจากระบบการตั้งระดับความสูงของฟองมี2ทฤษฎีครับเรียกว่าเป็นแบบ wet กับแบบ dry
การตั้งระดับฟองที่สูงมากเรียกว่าแบบเวทหรือแบบเปียกคือการเน้นให้ของเสียออกไปจากน้ำมากที่สุดเรื่องนี้เป็นไปได้2คำอธิบายครับอย่างแรกก็คือการตั้งฟองให้สูงก็คือการต้องลดความเร็วของน้ำที่จะไหลออกจากสกิมเมอร์นั่นก็คือเพิ่มระยะเวลาที่น้ำได้สัมผัสกับฟองมากขึ้นของเสียจึงจับกับฟองมากขึ้นและเมื่อระดับน้ำอยู่สูงฟองก็ล้นออกไปในกระบอกเก็บได้ง่ายไม่ตกค้างอยู่แต่สิ่งที่ต้องแลกมาก็คือต้องเทของเสียทิ้งบ่อยมากแล้วก็ต้องเติมน้ำในระบบทดแทนที่ล้นออกมาบ่อยด้วยบางครั้งถ้าสกิมเมอร์มีขนาดใหญ่เกินกว่าระบบอาจจะทำให้พารามิเตอร์ของน้ำแกว่งได้ง่ายด้วยนะครับและแบบที่2การตั้งระดับของเสียแบบ dry หมายถึงแบบแห้งคือการให้ความสูงของฟองยังไม่ถึงกับระดับที่ล้นออกมาในกระบอกเก็บง่ายๆวิธีการนี้ของเสียจะจับตัวเป็นก้อนเป็นคราบเกาะอยู่บริเวณด้านในของกระบอกสกิมเมอร์ข้อดีของวิธีนี้ก็คือของเสียที่ออกมาเข้มข้นมากแต่ของเสียก็ยังสะสมอยู่บริเวณคอของสกิมเมอร์ยังสามารถถูกย่อยสลายกลายเป็นสารประกอบอะนินทรีย์อย่างแอมโมเนียกลับเข้าสู่ระบบได้อันนี้ก็แล้วแต่ระบบครับบางคนอาจมีปัญหากับไนเตรตไม่เพียงพอก็ใช้การตีสกิมเมอร์แบบแห้งไปก็ได้ครับทั้ง2วิธีไม่มีถูกไม่มีผิดอยู่ที่จะเลือกและจัดการกับปัญหาในระบบของตนเองครับแต่โดยทั่วไปสำหรับมือใหม่ก็มักจะแนะนำให้ตั้งเอาไว้เป็นแบบเวทสรุปสุดท้ายครับสกิมเมอร์คือเครื่องมือในการช่วยนำของเสียออกจากระบบน้ำก่อนที่จะสลายตัวเป็นของเสียในรูปของแอมโมเนียซึ่งเป็นโทษกับสิ่งมีชีวิตสิ่งที่สกิมเมอร์ช่วยนำออกได้ก็คือสารประกอบอินทรีย์ต่างๆเท่านั้นไม่สามารถนำสารประกอบที่เป็นอะนินทรีย์อย่างแอมโมเนียไนไตรท์ไนเตรตออกจากระบบได้สกิมเมอร์จึงเป็นตัวช่วยลดภาระของระบบแบคทีเรียเท่านั้นแต่ไม่สามารถนำมาทดแทนได้หากถามว่าระบบน้ำทะเลจำเป็นต้องมีสกิมเมอร์ไหมคำตอบคือไม่จำเป็นครับสามารถใช้เทคนิคอื่นเข้ามาช่วยได้อย่างเช่นของผมได้ลองใช้ระบบสาหร่ายเข้ามาแล้วก็ได้ผลนะครับแต่ว่าการมีสกิมเมอร์ก็ยังดีกว่ามากจริงๆวันหลังถ้ามีโอกาสผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับคลิปนี้ยาวมากแล้วยังมีเรื่องราวของสกิมเมอร์อีกมากถ้าจะให้พูดถึงลงลึกกว่านี้แต่วันนี้ผมคิดว่ามากเพียงพอแล้วขอลาไปก่อนดีกว่าสวัสดีครับ